EP 5ก็มันจะเริ่มต้นที่แบบเหมือนข้ามมาอีกปีนึงเลยอะไรจะเข้าสู่โลกของการทำงานกันซึ่งเราก็จะได้เห็นทั้งสองคนได้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งนึง โอ้เอ๋วช่วยดูแลคุณเต๋ให้หน่อยดินะ ฉันต้องไปจัดห้องก่อนไปไงนี่เป็นไงบ้างอะสบายดีปะแล้วมึงอะสบายดีคือมันเป็นเรื่องราวหลังจากที่โอเอ๋วรู้ว่าเต๋กำลังจะทำทีซีละครเต๋ก็ชวนไปดูแต่พอโอเอ๋วไปดูปุ๊บกลายเป็นว่าบทละครนั้นมันเล่าเรื่องของเขาสองคน แล้ว ถ้ากูไม่ได้อยากเป็นนักแสดงแล้วอะมึงจะว่ายังไง กูก็คงโกรธอะคงจะหาเรื่องทะเลาะกับมึง แล้วถึงจะเลิกทะเลาะกันแล้ว กูก็คงคุยกับมึงน้อยลงเรื่อยๆอะเพราะเราก็คงไม่ค่อยมีเรื่องที่สนใจเหมือนกันแล้ว โอเอ๋วเขาคืนเงินกับเต๋มากๆแล้วพอเต๋มาง้อคืนดีแบบนี้ มันทำให้โอเอ๋วรู้สึกว่าแบบไม่ชอบอยากมาง้อคืนดี แต่ในขณะเดียวกันพอเขามาทำแบบนี้ปุ๊บเราก็เริ่มรู้สึกหวั่นไหวโอเอ๋วก็เลยไปเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาบาส มันเป็นแค่ทรงมึงอะนั่งเละเองเขาต้องมาลำบากเลยขุนเด้อ ไม่เคยทักเลยแต่งงานใช่ไหม ทำไมพี่ทำอะไร ไม่ได้เลยก็รู้แค่ว่าเขาเลิกเตะไปแล้วครับก็กลับมาเป็นที่ปรึกษารับบทเป็นที่ปรึกษาที่ดีใช่เหมือนเขาแบบนัดเรามาไงว่าเราอยากปรึกษาเราเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเลิฟเอ็กซ์เพรสอะแบบรู้เรื่องรักไปหมดเลย แต่ตัวจริงคือไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำไมกูเจอหน้าแม่งรอบเดียวแล้วกูต้องใจอ่อนเลยวะกูไม่อยากแพ้อะแล้วทำไมกูต้องแพ้คนนี้ตลอดเลยอะ เอาจริงๆมึงกูว่านะแบบใจเราอะมันเลือกไปแล้วไงมันห้ามไม่ได้หรอกเว้ยว่าไม่ให้แพ้อะ แล้วยังไงอะกูต้องให้มันกลับมาเหรอ โอเอ๋วเขาก็เลยแบบเหมือนมาวิเคราะห์ตัวเอง นั่งคิดไปคิดมาว่าจะเอายังไงไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยตัดสินใจที่จะหยิบเอาข้อความเก่าๆของเต๋อะกลับขึ้นมาอ่าน and action ซีนเนี้ยตอนรีทูครั้งแรกมั้งรีทูนักแสดงครั้งแรกทั้งบิวกี้แล้วก็พีพีเขาได้อ่านบทครบ5 EP อะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วมันเป็นข้อความในไลน์คือจริงๆแล้วพอมันเป็นข้อความอะไรอย่างเงี้ยปกติก็จะให้นักแสดงคนที่เช่นถ้าเป็นข้อความของโอเอ๋วพีพีก็ออกเสียงออกมาเลยพอมันเป็นข้อความของเต๋พี่วุ้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าก็ให้บิวกินต้องอ่าน กูเห็นแก่ตัว กูไม่เคยคิดถึงใจมึงเลยกูทำลายเราสองคน กูผิดเองไม่อยากกูขอโทษ
โอ้ยพยายามปึ๊บแล้วเริ่มข้อความขึ้นไปอีก กูรู้ว่ามึงคงรำคาญที่กูส่งข้อความมาบ่อยๆมึงไม่อยากเจอหน้ากูได้ แต่อย่างน้อยคุยกับกูได้ไหมกูอยากรู้ว่าตอนนี้มึงเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวเลื่อนข้อความขึ้นไปอีก ตอนที่อ่าน EP 5 รู้สึกว่าโฟล์ของซีนที่มันเล่ามา มันทัชเรามากเลย ผมเป็นคนอินกับพวกสิ่งของหรือหลักฐานอะไรเงี้ย ชอบการย้อนกลับไปค้นหาความทรงจำของตัวเอง แล้วมันทำให้เรารู้ แล้วเราจำได้ว่า ณ ตอนนั้นที่เราพิมพ์มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเรารู้สึกอะไร โอ้สำหรับกูอ่ะไม่มีใครแทนมึงได้มึงคือคนสำคัญในชีวิตกูนะ เราว่าตัวบิลกินกับ PP เองก็คงจะเชื่อมโยงตัวละครเตะกับโบเอลมากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาเห็นการเติบโตของตัวละครมาอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนวันนั้นก็อ่านไล่ๆกันมาตั้งแต่ EP 1 2 3 4อะไรเงี้ยคือบิลกินก็คงเข้าใจตัวละครตัวนี้มากๆว่าโอเคมันทำผิดพลาดแล้วมันก็รู้สึกผิด ทำไมถึงอยากกลับมาหาเขา ผมว่ามันคงแบบเหมือนไปลองใช้ชีวิตแล้วเหมือนว่ามันคงไปเรียนรู้อีกสักพักหนึ่งมันเหมือนมันถึงได้คำตอบจริงๆแล้วแบบมันไม่ใช่ ผมว่ามันคงไม่รู้สึกมีความสุขเท่าตอนนั้นมั้งมันเลยรู้สึกว่ามันเลยแบบกลับมา แม้แต่ตัว PP เองเราว่าน้องน่าจะเก็บมวลอารมณ์ตอนวันรีทูไว้ในใจเราว่าวันจริงน้องก็เลยแบบทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ย พี่พร้อมแล้วมานั่งเลยนะพี่ก๊อฟก็ขยับไปเนาะ มันก็ทำให้ตัวโอเอ๋วรู้ตัวแหละว่าที่จริงสุดท้ายแล้วอะที่เขารู้สึกว่าเขามูฟออนไปได้อะทำเป็นไม่สนใจทำเป็นแบบว่ามันไม่มีอะไรแล้วกับแบบความสัมพันธ์เนี่ยแต่ที่จริงแล้วเขาก็ยังรักเต๋เหมือนเดิมทุกๆวันอย่างเงี้ยครับ เต๋เฮ้ย มาแล้วเหรอ เฮ้ย EP นี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเราจะได้เห็นตัวละครทั้งใหม่และเก่าทุกตัวกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งพอบาสกลับมาแล้วมันดันมีงานแต่ง
โกงหุ้นเข้ามา ก็เลยเหมือนกับว่ามีไอเดียทีมเขียนบทกันว่าหรือก็ให้แก๊งเพื่อนเก่าๆกลับมาอะไรเงี้ย สวัสดีครับพวกเราโมเราอยู่โลกมึงจะเก๊กกันไปไหนขับทิ้ง ว่ามา ไม่เป็นไงบ้างวันนี้ สบายดีฮะ กลับมารวมกัน ก็ตื่นเช้านิดหน่อยแต่ก็สบายดี ก็สบายดีครับตื่นเช้า ไม่ใช่ ตอบไปแล้ว ของเขาก็ดีจริงๆ ผมว่ามันมาในพอมันเป็นสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปมันก็เขาเรียกว่ามีการเติบโตในเรื่องของตัวละครด้วยแต่ละคนมาก็มันไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยแฮ่ว้าเหมือนในพาร์ทแรก แต่ว่าผมว่ามันก็จะเป็นเคมีอีกแบบหนึ่งที่เหมือนเพื่อนมัธยมที่พอผ่านเวลาโตกันแล้วแบบกลับมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยมั้ง แต่มันยังมีกลิ่นอายของความเป็นหมู่เราอยู่ ฮะ มันจะมีแบบที่เนี่ยอย่างเงี้ย ผมว่ามันจะอบอุ่นไปอีกแบบนะ ใช่ เปลี่ยนหมดแหละยกเว้นคนถ่ายเบื้องหลังอะ ไม่เปลี่ยนนะเนี่ย ถ่ายอยู่เนี่ย โมเมนต์ ดูดเมื่อย นี่สร้างบรรยากาศเหรอ ดูไหน คอดิ เอาเฮ้ยเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย ไม่ได้อ่ะ นึกว่าเป็นมิสเตอร์บีน เป็นเหมือนอาจารย์มีฝันเรียนเลย มึงเรียนกันกี่โมง อะไรนะ เขาเรียนกี่โมง กี่ไม่กวาดขึ้นไปสิ ตลก เล่นกีตาร์หน่อยนี่เล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อย ให้กูโซโล่ ความสุขกันจริง สวยแก ๆเตะมันมีสมาธิแล้วนะ ก็ใช่สิ เตะต้องดราม่าไงเงี้ยใส่เลย เว้นนิดนึงก่อนเราค่อยขอก่อนจังหวะนี้ขอจังหวะนี้ใช่ใช่ใช่ เป็นดูนะแต่งงานกันคือถึงแม้เลิกกันไปแล้วแต่ว่าที่ยังมีตัวมาสนะคะ แอคชั่น โอเอ๋วไหนเพื่อนบอกว่าติดงานไง งานแต่งโกทั้งทีอ่ะยังไงโอก็ต้องมาครับ อันนี้ของขวัญครับ ขอบใจนะ ไม่เจอนานเลยเป็นไงบ้าง สบายดีครับ โกครับโกเมื่อกี้เหมือนจะจีบโอเอลเล็กน้อย มันดูมีแอปแฟร์อะไม่เอาสิ เขาจีบสัตว์หน้าฟ้าน่ะ ขอบใจนะ นี่ดูสายตา เป็นเจ้าเล่ห์อะไม่เอา ทำไม่ไหวความเซ็กซี่ของหนูว่าวันนี้นี่คือวันแต่งเมียมึงนะ นั่นน่ะสิ บอกให้ทำไมเลิกกับเต๋พี่ชายเขาดีกว่าไง ครับระหว่าง มีทั้งบ้าน มีทั้งรถ มึงเลิกจับต้องกูได้ จริงๆเราก็อยากให้คนดูกลับไปที่ภูเก็ตด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนกลับไปที่จุดเริ่มต้น ให้โอเอ๋วได้กลับไปเจอบรรยากาศเหล่านั้น แล้วก็ได้พบว่าจริงๆทุกคนเขาก็ยังต้อนรับเราอยู่เหมือนเดิม สุดท้ายเรื่องทุกอย่างมันวนกลับมาในสถานที่เดิมเนาะ มันคือสถานที่ที่ตัวละครสองตัวมันผูกพันกันมาก มันคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ แล้วก็มาจนมาถึง EP 5 ที่เป็นบทสรุปของความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับ กูกลับไปคิดมาแล้วนะว่า ถ้าเรากลับมาคบกันอะมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ที่เราจะไม่มีปัญหากันอีกในอนาคตอะถ้ากูกับมึงตอนนี้ดิ เราสองคนไม่ใช่คนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ เพราะงั้น
เราไม่ต้องสัญญาว่าเราจะรักกันตลอดไปก็ได้ ไม่ต้องคาดหวังว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเพราะกูแค่อยากอยู่กับมึง ฉันก็แค่รู้มีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวจะมีความหมาย ไม่จำเป็นต้องรู้สุดท้ายเป็นไง รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้มีกันและกันไม่ว่าจะร้ายดีจะพบหรือจะร้ายเพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อยมือ เชี่ยลองดูดิ เฮ้ยโคตรเอาเรื่องอ่ะ จริงๆ เราอยากให้ได้มวลว่าแต่ละคนตอนนี้ก็โตกันไปแล้ว เฮียขอดูหน่อยว่าเฮียให้เห็นหน่อยว่าชีวิตเขาตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง การได้เห็นทุกคนกลับมาเล่านิดหน่อยว่าตัวเองตอนนี้ตัวเองมีชีวิตยังไงเราบ้าง มันก็ช่วยย้ำเรื่องเราการเติบโตเหล่านี้ได้ดี เราได้เห็นว่าเต๋อเอ๋เติบโตแล้วทุกคนก็เติบโตไปด้วยกัน ทำไม เด็กหรอ มาดู มันกลับไปแลปอัพตัวละครพวกนี้ให้ครบเป็นการจบซีรีส์แปลรักทั้งสองพาร์ทไปด้วยกันด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย แปลรักฉันด้วยใจเธอสำหรับผมมันคือเรื่องอย่างที่เรารู้มันคือ coming of age นะสำหรับผมมันคือการเรียนรู้มนุษย์ แล้วมนุษย์คนเนี้ยส่วนหนึ่งคือเราเอาตัวเองลงไปเล่นเป็นตัวละครด้วย เอาประสบการณ์ที่เหมือนเคยผ่านมาใส่ลงไปในความเป็นตัวละครด้วย แล้วก็ได้เรียนรู้จากหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำได้เรียนรู้จากตัวละครด้วย ผมรู้สึกว่าไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะมีโอกาสได้อยู่กับตัวละครไหนแบบนี้อีกหรือเปล่าที่เหมือนกับว่าเริ่มต้นจากจุดหนึ่งของชีวิต แล้วก็ใช้ชีวิตของมันจนมันโตขึ้นมีจุดเปลี่ยนแปลงมีการเติบโตอะไรต่างๆมากมายจนสุดท้ายมามีจุดจบอยู่อีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานเหมือนกันหมายถึงนานทั้งในไทม์ไลน์ของเรื่องแล้วก็นานในเรื่องของไทม์ไลน์ของการถ่ายทำ แบบน่ารักนิดนึงแบบ สีใส อะไรอย่างเงี้ย ไหนทำให้กล้องดูหน่อย เขินกล้อง มันเป็นการเดินทางที่มีคุณค่าสำหรับเรามากๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นครูที่สอนชีวิตเราเลยแหละซีรีส์จบแล้วแต่ว่าชีวิตเรื่องราวของตัวละครมันยังไม่จบหรอกแต่เราว่ามันคือชีวิตมั้งที่เราจะไม่มีวันรู้ว่ามันจะมีอะไรต่อไปข้างหน้าแต่ตัวละครของเราอะเต๋อกับว่าเอ๋มันน่าจะเรียนรู้มามากพอแล้วว่าเราจะใช้ชีวิตกันไปข้างหน้าต่อไปอย่างกันยังไงแล้วเรารู้สึกว่าคนดูก็น่าจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ก็จริงๆเราสองคนก็รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณคนแรกเลยคืออยากขอบคุณพี่บอสที่เหมือนกับว่าเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็แทบจะเป็นทุกๆอย่างของโปรเจกต์นี้ตั้งแต่ต้นมาจนจบถึงพาร์ท 2ก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ขอบคุณพี่บอสที่จริงๆให้โอกาสเรามาตั้งแต่รักฉุดใจแล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าเราสองคนจะก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงนำได้ขอบคุณพี่ยงที่เป็นเหมือนพ่อใหญ่คนหนึ่งที่เป็นโปรดิวเซอร์คอยดูทุกๆอย่างของซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันคอยคิดเผื่อเราคอยสอนเราหลายๆอย่างทั้งด้านของการทำงานคอยเป็นที่ปรึกษาเราในเรื่องส่วนตัวด้วยขอบคุณพี่มีนที่เข้ามาทำแปลรักฉันด้วยใจเธอพาร์ท 2ทำมันอย่างเต็มที่แล้วก็แชร์จิตวิญญาณของความอยากจะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีที่สุดเหมือนกับพวกเราทุกคนขอบคุณนักแสดงทุกคนขอบคุณทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอทั้ง2พาร์ทผมรู้สึกว่าทุกๆคนเราแชร์ปณิธานเดียวกันอยู่แล้วผมดีใจมากที่เราได้มาทำงานทุกคนมันคือความสำเร็จของทุกคนครับ ปิดกล้องค่ะ แล้วก็ขอบคุณพีที่จริงๆเหมือนเป็นอย่างที่ผมบอกตลอดมันไม่รู้จะพูดอะไรมันเหมือนเราเดินทางร่วมกันมาตั้งแต่
ก่อนซีรีส์เรื่องนี้ แล้วจนมาถึงซีรีส์เรื่องนี้เราก็ไม่เคยทิ้งกันเราก็สู้ผ่านมันมาด้วยกันตลอด จนวันนี้มันก็ถึงจุดจบของซีรีส์เรื่องนี้ ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงจบซีรีส์เรื่องนี้แล้วเราจะมีโอกาสได้วนมาเจอกันอีกหรือเปล่าแต่ผมดีใจมากที่เหมือนกับว่าคนที่ร่วมเดินทางกับผมมาที่ผ่านมาเป็นพีแล้วเรารู้สึกว่าเราช่วยกันมาตลอดแล้วผมโชคดีมากเลยครับ ที่จริงสำหรับพี่ก็ขอบคุณเหมือนกันก็คือขอบคุณกี้แหละก็คือขอบคุณพี่บอสที่สำหรับพี่รู้สึกว่าพี่บอสมองเห็นพี่ในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นมาตลอดแล้วก็ให้โอกาสพี่มาตลอดในทุกงานเลยแล้วก็ทุกคนที่แบบเชื่อมั่นในตัวพี่มากอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าก็ขอบคุณพี่บอสแล้วก็ขอบคุณพี่มีนที่ได้ทำแบบซีรีส์แฟร์ฉันจะถึงพาร์ท 2นี้สำหรับพวกเรา2คนขอบคุณนาดาวบางกอกเนาะขอบคุณนาดาวมิวสิกขอบคุณพี่ยงขอบคุณทีมงานแปรรักฉันใจเธอทั้ง2ภาคเลยสำหรับพี่ทุกคนมีผลกับพี่มากทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่แบบมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณโปรเจกต์ BKPP โปรเจกต์ที่ทำให้เราเดินทางมาด้วยกัน2 ปีนี้แล้วก็ขอบคุณบิวกินด้วยเหมือนกันที่ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็จนมาถึงวันนี้ก็ยังเป็นคนที่พี่รู้สึกว่าทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นทำให้โปรเจกต์ทุกอย่างมันผ่านไปเร็วขึ้นดีขึ้นแล้วก็ทำให้พีก็เป็นพีทุกวันนี้แล้วก็มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะทุกคนแล้วก็เพราะบิวกินด้วยครับ แม่เขาขอหนูแต่งงานทำงาน มันเป็นงานก็ทำให้เสียเรื่อง ฉันก็แค่รู้มีแต่เธอที่อยู่ในใจฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมายไม่จำเป็นต้องรู้สุดท้ายเป็นไงรู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลารู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้มีกันและกันไม่ว่าจะร้ายดีจะพบหรือจะร้ายเพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อยมือก็ความตั้งใจของเราทั้ง2คนเนาะแล้วก็ทีมงานทุกๆคนก็อยากให้ทุกคนไปดูจริงๆสำหรับแปรรักฉันด้วยใจเธอนะครับทั้งพาร์ท 1แล้วก็พาร์ท 2เลยก็ยังไงก็ฝากแปรรักฉันด้วยใจเธอนะครับ 1 2 3แม่รักฉันด้วยใจเธอ